นี่คือวิดีโอแนะนำรายการแข่งขันมวยทะเลครับซึ่งการแข่งขันมวยทะเลระดับม.ต้นของปีการศึกษา 2555 นี้แน่นอนครับเป็นการแข่งขันมวยทะเลครั้งแรกของประวัติศาสตร์กรุงเทพคริสเตียนครับอินดี้ครับมวยทะเลคืออะไรครับมวยทะเลเนี่ยนะครับก็คือมวยที่เขาไปต่อยกันในทะเลครับโอ้ใช่เหรอโอ้เท่าที่จำถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยอยู่มา160 ปีโรงเรียนเราไม่มีทะเลจะเฮหาเลยครับเกินไปละก็เป็นมวยทะเลฮะต่อยกันแล้วตกลงไปที่เบาะแค่นั้นเองอะฮะก็โดยปกตินะครับเขาก็จะใช้แบบว่าเพื่อกันคนบาดเจ็บนะครับเขาก็จะไปอยู่กลางทะเลเนาะให้เป็นแท่งแบบนี้แล้วก็ไปต่อยกันก็จะมีอยู่2ฝ่ายนะครับฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงต่อยกันจะอยู่ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยจะขึ้นมาบนราวฝ่ายน้ำเงินจะอยู่ส่วนของฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงอยู่ตรงฝ่ายของแดงนะครับแล้วก็ต่อยกันถ้าใครตกก่อนแพ้ครับแต่แน่นอนที่เขาอยู่ในทะเลเนี่ยเพื่อตกน้ำก็จะไม่บาดเจ็บของเราก็มีเบาะนะครับเพื่อจะทำเซฟตี้อย่างดีเราจะไม่มีการบาดเจ็บอย่างแน่นอนครับและนี่นะครับเรากำลังสัมภาษณ์บุคคลที่ดูดีของเราฮะย้ำว่าที่ดูดีฮะใครไม่ดีเราไม่สัมภาษณ์ฮะและนี่ฮะประธานการจัดงานมวยทะเลของพวกเราฮะพี่ธนาทิพย์หรือพี่อาร์ของเราฮะห้อง39สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมอยากจะทราบจุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ฮะก็จัดเพื่องานสืบสานประเพณีและงานสืบสานวัฒนธรรมของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับนี่นะว่าเป็นปีแรกของโรงเรียนเลยนะครับที่มีการแข่งขันมวยทะเลครับสำหรับการสมัครนี่จะรับสมัครบุคคลประเภทไหนช่วงไหนยังไงบ้างครับแล้วก็จะรับสมัครถึงวันไหนครับก็จะรับสมัครทั้งม.ต้นนะครับก็จะมี3รุ่นด้วยกันก็คือมีรุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่นะครับใครสนใจก็สมัครได้ที่ห้อง39นะครับหรือว่าที่ผมหรือว่าที่อ๋องหรือว่าที่อินดี้ก็ได้ครับเหมือนกันครับก็วันหมดเขตก็วันที่27ศุกร์ที่27นะครับเป็นวันหมดเขตครับนะครับก็สามารถสมัครได้ห้องละทั้งหมด3คนใช่ไหมครับรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นละ1คนนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับท่านประธานอยากฝากอะไรไหมครับขอความร่วมมือนะครับคนที่อยากสมัครนะครับก็ทำให้ดีที่สุดนะครับเล่นกันระวังนะครับชกกันระวังอย่าเน้นหน้าอย่างเดียวครับอย่าเน้นแต่เอาชนะเน้นความมันครับแล้วก็เน้นความปลอดภัยครับกรรมการของเราก็มีอยู่แล้วครับเขาจะเป็นคนแนะนำเองครับก็ขอบคุณครับครับและเรากำลังสรรหาคนที่ดูดีอยู่นะฮะรีบเข้ามาสมัครนะครับถึงวันที่27กรกฎาคม2555นี้นะฮะก็และเราก็จะแข่งกันนะฮะในวันที่31สิงหาคมนะฮะที่ลานชงโคครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับพร้อมใจกันสมัครเข้ามานะครับมาสร้างประวัติศาสตร์มวยทะเลแห่งแรกครั้งแรกของกรุงเทพคริสเตียนพร้อมๆกันครับก็ตอนนี้นะครับฝ่ายแดงก็มีแดนเมืองสาครศิลป์ฝ่ายน้ำเงินก็มีกันดิตกสิวัตรครับก็มือขวาชนกันเลยครับเป็นการแท็กเริ่มครับโอ้หมัดเดียวครับเกาะแน่นเป็นตุ๊กแกเลยครับพยายามต่อยกลับครับแต่คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับไม่รู้อึดมากครับนี่เป็นการชกมวยรุ่นเล็กนะครับรอบเอาจริงครับพร้อม3 2 1กรรมการสั่งฝ่ายแดงสุดยอดครับฝ่ายแดงนะครับคุณนัทแต่งน้อยเป็นผู้ชนะในยกนี้นะครับโดยสรุปนะครับการรับสมัครเนี่ยก็มาสมัครกับคนในห้อง39จะหาง่ายๆก็คือที่อาคารศิรินาถชั้น7นะครับรับสมัครกันถึงวันที่29กรกฎาคมนะฮะเราจะเริ่มแข่งขันกันนะฮะในวันสืบสานวัฒนธรรมไทยครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับสมัครเนี่ยโดยสรุปแล้วสมัครห้องละ3คนรุ่นเล็ก1คนรุ่นกลาง1คนรุ่นใหญ่1คนนะครับอย่าลืมมาสมัครกันและร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มวยทะเลครั้งแรกกรุงเทพคริสเตียนครับ